งงไหม3,972 30,000นะคะ เอ้ย3,942ถูกที่สุดของMAทำไมต้องเป็นตัวนี้ เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของชีวิตคน เพราะคนเราถ้าขาดอากาศแค่ประมาณ7 วินาทีมั้ง3-7ตายแล้วอย่างนี้สำคัญไหมล่ะกับ2ลองดูดิแล้วอยู่ๆเรานั่งกองกันอยู่ตรงเนี้ยมีใครคนหนึ่งอ่ะพ่นแก๊สพิษเข้ามาตายไหมล่ะตายทันทีนะจริงป่ะนี่คือเรื่องสำคัญที่สุดถัดมากำลังจะบอกว่าในร่างกายอันนี้ปล่อยมาได้ก่อนมาได้ไม่เป็นไรแม่เอากลับเข้าไปก่อนได้ดีครับตอนนี้เรายังไม่ต้องการเขาเข้าไปขังไว้เอาไปไว้ก่อนก็ดีเพราะเชื่อว่าเขาจะยุ่งดีครับในตอนนี้นะกำลังบอกว่าเปรียบเทียบเลยนะครับนี่แค่3เท่าไหร่3,942นี่คือเครื่องกรองอากาศในระบบร่างกายคนเรามีระบบการกรองรู้ไหมครับอะไรถ้าวันนี้เนี่ยคือปอดเทียมในขณะที่ปอดแท้ครับถ้ามีคนมาขอซื้อเรา3เดี๋ยวว่าแต่3,942 100,000ขายไหมพี่มีคนขอซื้อปอดเนี่ยคนเรามีปอดกี่ปอดปอดเดียวมี2ปอดถูกแล้วปอดเรากับปอดแหกจริงไหมล่ะมันมีเนี่ย2ปอดที่อยู่ในตัวส่วนนึงนี่ออปชันที่3เขาเรียกว่าปอดเทียมใช่ไหมแต่คนเรามี2ปอดจริงๆปอดเรากับปอดแหกนี่เรื่องจริงนั่นแหละทีนี้มีคำถามมากเมื่อกี้พี่พูดเองอะถ้าวันนี้ปอดเรามีปัญหามันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะถ้าไตอะซื้อกันได้เปลี่ยนได้แต่ปอดเปลี่ยนใช้แทนกันไม่ได้ตายอย่างเดียวเรื่องนี้ไม่ถูกหรอแล้วเมื่อกี้ถามว่ามีคนมาขอซื้อปอดเรา100,000 บาทเรายังไม่ขายเลยแต่นี่เราซื้อปอดเทียมมา3,942ไม่ถูกหรอถัดมาเดี๋ยวจะให้ดูแล้วปอดจริงไปซื้อจากใครมา100,000เขาก็ไม่ขายแต่อันเนี้ยปอดเทียมเนี้ยเราซื้อมา3,942ปีแรกทำงานได้ 3-5 ปีก็คือตัวไส้กรองแผ่นกรองฝุ่นในขณะที่ในการเปลี่ยนขอราคาเลยใครมีแคตตาล็อกแอมเบนบ้างครับไม่ใช่ครับกล่องน้ำครับขอแคตตาล็อกแอมเบนเลยครับถูกครับขอบคุณครับแล้วมันต้องเปลี่ยนนะเราให้เขาเห็นเลยจะรู้เนี่ยสามารถเปลี่ยนปอดเทียมได้เดี๋ยวไปส่งต้นต้นนะครับ4668เนี่ย4,668เอานี่ตี3 ปีเลยนะมัน3-5 ปีแต่เนี้ยเอาแค่3 ปีพอนะหาได้3 ปี1,556 บาทต่อปีครับนี่คือปอดเทียมครับก็เมื่อกี้บอกว่าเนี่ย100,000มีคนมาขอซื้อแล้วยังไม่ขายเลยนี่3 ปีนะครับตกปีละหาลงมาปุ๊บ1,556หารต่อเดือนเลยหาอีก12 เดือน129 บาทจุด6 130 บาทต่อเดือนแพงเหรอชัดเจนก็จะให้ดูมันมีอะไรบ้างนะครับราคาผมเคลียร์แล้วนะขอเกณฑ์ง่ายๆใช่ไหมอันนี้เรียกแผ่นกรองหยาบนะครับทำความสะอาดได้เมื่อเห็นว่าฝุ่นมันจับได้แล้วนะครับฝุ่นจับปุ๊บก็ง่ายๆถอดมาล้างใช้อะไรล้างใช้น้ำยา LOC มาล้างนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งโอเคดึงออก
ครับปอดเทียมหน้าตาเป็นไงนี่คือปอดใหม่เป็นกองฮิปป้า เลือกไอ้โกงเนี่ย เป็นกองฮิปป้าอันนี้ยาว8 เมตรนะครับเมื่อกี้ท่านบอกราคาเท่าไหร่อยากรวยไหมฮะซื้อเนี่ยแต่ไปหาแหล่งขายเอาจะมีพวกโรงงานอุตสาหกรรมครับแผ่นกรองพวกนี้ให้ป้าเนี่ยเขาใช้กับห้องอะไร ห้องคลีนรูมห้องปลอดเชื้อแล้วถ้าเป็นโรงงานก็พวกโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่สามารถมีฝุ่นได้เพราะถ้าฝุ่นไปโดนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนพวกไมโครชิปพวกนี้เสียหายมูลค่าหลายล้านต้นทุนต่อเมตรนะครับอยู่ที่ประมาณกับ30,000อันนี้กี่เมตรแดนเมย์เอามาขายอยู่เท่าไหร่แพงเนาะ ต้นทุนต่อเมตรเท่าไหร่ 30,000ครับ 30,000 ถูกครับเนี่ยแล้วตรงเนี้ยปอดเทียมมันกรองได้ 0.001 ไมครอนเอาง่ายๆมันสามารถกรองไวรัสแบคทีเรียที่ตัวร้ายๆตัวหลักๆเนี่ย3 ตัวมันกรองได้เยอะมากตามการันตีของอเมริกแต่บอก3 ตัวก็เพียงพอละเชื้อภาษาไข้หวัดนกและ2009ตัวนี้เอาอยู่นี่คือแผ่นกรองกลิ่นพื้นที่เท่ากับ200 สนามฟุตบอลเนี่ยถ้าตีให้ละเอียดบางคนก็เปรียบเทียบถ้าเป็นถนนแผ่กระจายเนี่ยก็คือจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะครับเนี่ยส่วนตรงนี้เทอร์โบมอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ระบบกระแสไฟฟ้าตรงแปลว่าอะไรมันเหมือนรถยนต์อะกระแสไฟฟ้าตรงก็คือการเดินของมันรอบเนี่ยเท่ากันหมดถ้าเทียบตัวนี้กันวางข้างกันอันนี้กินไฟกว่าเพราะอันนี้เป็นระบบไฟฟ้าสลับมันการกระชากของรอบมันไม่เท่ากันมันทำให้กินไฟนะโอเค พี่ฟิวถ้าจะเปลี่ยนอะไรตรงไหนมันจะเตือนทุกอย่างมีระบบอัตโนมัติเดี๋ยวเปิดปุ๊บแล้วเดี๋ยวคุณจุ๊บจะเห็นใส่ทางล่างก่อนครับ เอาละฝาปิดพัดลมตัวนี้ครับเขาบอกอันตรายภายในบ้านมีมากกว่านอกบ้านเป็นไรไหมครับในบ้านเราจะมีฝุ่นอยู่2 แบบฝุ่นหนักกับฝุ่นเบาฝุ่นหนักก็คือเราจะเห็นอยู่ตาเนี่ยมันก็จะตกลงบนโต๊ะบนอะไรฝุ่นเบาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้บ้านไหนที่มีเด็กแรกเกิดยิ่งหนักเลยนะผ้าอ้อมคนที่เป็นแม่เนี่ยจะรักลูกมากๆเวลาไปทดลองโดยเฉพาะผ้าอ้อมใหม่โอเคเทียบจับไฟไว้นี้ให้ดูที่มันมากับผ้าไม่ต้องไม่ต้องขยงก็ต้องทุกคนมีหมดใยผ้าเนี่ยดูไปก่อนเรื่องกลัวครับเนี่ยอะไรทำไมคนถึงเป็นภูมิแพ้เนี่ยแล้วเป็นไงวัยรุ่นชอบนอนกับตุ๊กตาเจอเต็มนะของในบ้านนี่แหละแล้วคนเป็นภูมิแพ้มักจะอย่างนี้เอาที่ชุ่มมา
คนที่ไม่เคยมีอะไรป้องกันตื่นมาตอนเช้าๆเนี่ยจามพอจามแล้วไงหยิบอะไรมาเช็ดน้ำมูกทิชชู่เนี่ยทิชชู่เนี่ยผลิตจากอะไรเนื้อกระดาษใหญ่บางทีกระดาษแบบยิ่งกระดาษทิชชู่ราคาถูกนะเอากระดาษรีไซเคิลแล้วมันขาวได้ไงจากสีน้ำตาลมาขาวได้ไงนี่ไงสารฟอกขาวซึ่งสารเนี้ยสูดเข้าไปเยอะก็เนี่ยมะเร็งแล้วบ้านคนเนี่ยเฟอร์นิเจอร์พวกนี้มีฟอร์มาลดีไฮด์เขาถึงว่างัดที่น่ากลัวที่สุดถ้าไปซื้อซีดีมาดูเขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมโรคใหม่ครับมันเกิดจากอะไรนี่ไงพวกฟอร์มาลดีไฮด์ในออฟฟิศนั่นแหละอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยแล้วมาดูกันเครื่องนี้มันทำงานยังไงนะครับจำไม่ได้แล้วเห็นไหมมันจะมีโหมดการทดสอบต้องกดอะไรก็ไม่รู้ เทอร์โบ เดี๋ยวรุ่น รุ่นใหม่โหมดนั้นไม่มีแล้ว โหมดสาธิตไม่มีแล้วหรอ ครับไม่มีแล้วครับแต่ว่าถ้าเอาไอ้ฝุ่นเนี่ยไปสลับข้างๆก็จะแดกขึ้นมาเลย เติมเทอร์โบก็มีความกดเทอร์โบมันจะ อ๋อกดตรงนี้เรามาดูกันเมื่อไหร่ที่เกิดเนี่ยให้เราพลิกตัวนะแล้วมันเกิดฝุ่นขึ้นมาพวกเนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติมันจะคลีนตามระดับของฝุ่นที่มีนะถ้าฝุ่นเยอะเลยเนี่ยแล้วมันก่อได้จริงไหมให้ดูจากด้านหลังนี้มีทูบไหมครับเคยดูทูบหรือไงขอบคุณครับฟองไฟแช็กด้วย ใช้ถุงกดได้เลยไปได้เลยนะ เห็นไหมครับว่าเนี่ยแดงเลยถ้าดูจากด้านหลังมันดูดเข้ามาตลอดอีกอันหนึ่งเมื่อกี้เห็นตัวอย่างอยู่จะเปลี่ยนชัดเหมือนกันแต่ไม่อยากใช้เลยไปตัดเลยแป้งเมื่อกี้เห็นแป้งอยู่เทียบกับทิ้งชื่อเลยครับฝากถือไว้ให้พี่ใช้ก่อนอันนี้ฝุ่นในบ้านอันนี้จะเป็นตัวทดลองเปรียบเสมือนฝุ่นหนักที่เห็นชัดๆครับเป็นกลุ่มทำลายข้าวของกระดูกด้านหลังมีออกไหมไม่มีอันนี้คือฝุ่นแต่ที่หนักกว่าฝุ่นอะไรถ้าส่วนตัวจะบอกว่าเนี่ยคือที่มันมองเห็นด้วยตาเนี่ยแต่มันยังแยกออกอากาศกับตัวฝุ่นเห็นเป็นแยกส่วนกันถูกป่ะแต่ที่ตัดมาคืออันนี้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับอากาศเลยเราแยกกันไม่ออกบนภาวะของควันอันนี้ทูบนี่จะมีกลิ่นด้วยซ้ำใช้คำว่ามันละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันกับอากาศได้เลยควันให้ดูด้านหลังถ้าขนาดควันเนี่ยมันยังสามารถเก็บได้ขนาดนี้เนี่ยคิดเอาแล้วกันนี่คือความละเอียดของก้าวที่บอกโมเลกุลของควันเห็นไหมมันละเอียดยิ่งกว่าฝุ่นนะยิ่งกว่าเห็นไหมครับจะดับครับโอเคเมื่อกี้มองหาแก้วสาธิตเนี่ยส่วนตัวคือสักโลจะปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บทูบไปใช้ต่อชัดเจนนะโอเคเนี่ยท่านเนี่ยพอละจบการสาธิตทุกครั้งแล้วปิดไฟเลยครับ
ำงานเขาจะใช้เขาถือไฟเป็นคนให้เขาถือไฟ ค่ะ ส่วนตัวจะให้เขาช่วยถือไฟเวลาไปทำงานคนเดียวเจ้าของบ้านถือไฟแล้วเราก็เนี่ยอุปกรณ์ภายในบ้านนี่แหละตบเห็นละชัดเจนแล้วถ้าไปทดลองเนี่ยเป็นตัวเดียวที่จะทิ้งให้ลูกค้าลอง2 คืนเนี่ยคือเนี่ยทิ้งให้เขาทดลอง2 คืนให้เขาเปิดอย่างเงี้ยทิ้งไว้ในบ้านเนี่ยพออากาศมันเริ่มสะอาดเดี๋ยวก็จะเห็นทีนี้เดี๋ยวตอบโจทย์น้องจุ๋มตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับในการใช้บอกเลยเน้นที่สุดคือห้องนอนโดยเฉพาะห้องที่มีกลิ่นอับหรือห้องที่บ้านที่มีเด็กแรกเกิดนะห้องนอนจะเป็นกลิ่นอับมากๆกลิ่นฉี่เด็กด้วยนะสิ่งแรกที่ควรทำก็คือจริงๆมันเปิดไปได้ตลอดไงเพราะกินไฟประมาณโดยเฉลี่ยต่อเดือนน่ะไม่ถึง20 บาทประหยัดมากๆมันเปิดไว้เลยเพราะมันห้องนอนเราเนอะไหมแต่ถ้าบางคนต้องการประหยัดทำไงก่อนเข้ามาบ้านปุ๊บเปิดเทอร์โบกดนี้แล้วกดเทอร์โบจะช่วยเคลียร์อากาศภายในห้องนอนให้สะอาดภายใน30 นาทีแล้วหลังจากนั้นก็จะตัดเองพอตัดเสร็จปุ๊บห้องสะอาดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นสีเขียวถ้าสะอาดแล้วมันก็เขียวแต่ถ้ามันยังสกปรกอยู่มันก็เนี่ยตามปริมาณของอากาศภายในห้องถ้ามันสกปรกมากก็แดงเลยนะครับเวลาเปิดปุ๊บต้องเปิดเครื่องนี้ก่อนจะเปิดแอร์เพราะในนี้เป็นที่เก็บสะสมเชื้อโรคตอบโจทย์ได้เลยเนี่ยแอร์หลายยี่ห้อบอกว่ามีเครื่องกรองมีระบบกรองแน่นอนมีแต่กรองแบบเนี้ยกรองแบบไหนนี่ไปเปิดดูได้เลยแอร์ทุกยี่ห้อเป็นแบบนี้รุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นเนี่ยเป็นกรองดึงออกมาดูดิแล้วมองเห็นไหมคือกำลังจะบอกตาข่ายของมันน่ะรูขนาดเนี้ยบอกว่ามันดักจับอะไรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเชื้อโรคตัวเท่าควายที่จะติดได้แล้วเชื้อโรคมันตัวใหญ่ขนาดนั้นนะนี่ขนาดตาเรายังมองทะลุเลยแล้วพวกไวรัสแบคทีเรียตาเรามองเห็นทั้งเมื่อไหร่สปองใช่ไหมเราก็มองไม่เห็นแล้วมันจะบอกเนี่ยกรองได้กรองอะไรถ้าวันนี้ไวรัสแบคทีเรียตัวใหญ่เท่าควายนะเราก็เชื่อว่ากรองได้นั่นแหละเอาความจริงมาคุยกันแล้วเสร็จปุ๊บนู่นอันหนึ่งที่ชัดๆเลยเวลาเขามาล้างแอร์เคยมาดูบ้างไหมครับรู้ไหมพวกคนล้างแอร์เนี่ยที่เขาไม่อยากจะรับงานที่สุดคือโรงพยาบาลจริงไหมมีคนบ้านเรามี เพราะอะไรเพราะในตรงนั้นเป็นที่สะสมของเชื้อโรคมือโดนและยิ่งเป็นระบบแอร์ของที่โรงพยาบาลไม่มีเชื้ออะไรนะแล้วถ้าเกิดแค่มือเขาต้องใส่ถุงมือการไม่รู้อย่างดีเลยเพราะอะไรแค่มือแตะบางทีติดเชื้อโรคตายนะครับมันถึงชีวิตนะครับนี่มีคนที่เขาอยู่ตรงนี้นี่ชัดเจนเลยเป็นงานที่ช่างแอร์ไม่อยากรับที่สุดคือล้างที่โรงพยาบาลครับอันตรายโคตรนี่แหละครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคก็คือแอร์เพราะอะไรเพราะแอร์เนี่ยมันมีความชื้นพอปิดปุ๊บแค่มันสะสมนี่ไงทำไมเขาบอกให้เปิดนี้ก่อนเพราะอะไรพอเปิดเสร็จปุ๊บเราค่อยเปิดแอร์เพราะทุกครั้งที่เราเปิดแอร์มันจะพ่นออกมาปึ้งก็คือสปอร์เชื้อโรคไหลออกมาจากตรงนี้นะเป็นไปได้เราเปิดนี้เสร็จปุ๊บแล้วเปิดแอร์เดินออกจากห้องก่อนสักประมาณ5 นาทีให้ปอดเทียมรับไปก่อนอย่าเอาปอดจริงรับอย่าลืมนะแอร์ให้ความเย็นแอร์ไม่ได้มาความหมายมันชัดเจนครับแอร์ซื้อมาเพื่อให้ความเย็นให้เรารู้สึกสบายเขาไม่ได้ผลิตมาเพื่อเป็นดักจับไวรัสแบคทีเรียเนี่ยจะได้เข้าใจถูกไหมครับเสร็จปุ๊บตอบน้องจุ๋มตรงนี้มันจะมี3ช็อตอันแรกเนี่ยเป็นแผ่นกรองยางถ้ามันเต็มแล้วมันขึ้นสีแดงแปลว่าจริงๆมันดูง่ายแค่เปิดดูเห็นฝุ่นเกาะแล้วก็ออกซะถัดมาตัวที่2มันเป็นรูปของเป็นกรองเฮปป้าซึ่งมันจะทำงานได้ประมาณ 3-5 ปีอย่างที่บอก3 ปีขั้นต่ำแล้วกันเราก็เปลี่ยนปอดเทียมเท่าไหร่ 4,600 กว่าบาทถูกกว่าปอดแท้สุดท้ายคือแผ่นคอนกรีตโดยเฉลี่ยจะทำงานได้1 ปี
แต่ทุกอย่างมันจะเตือนหมดขึ้นสีแดงแปลว่าโอเคหมดอายุนะครับเราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนเท่านี้จบเนี่ยกอากาศส่วนตัวทำแค่เนี้ยแล้วเวลาของจริงคือทิ้งไว้แค่2 คืนนะครับบอกเขาเลยว่าให้ใช้ในห้องนอนจุดที่ตั้งคือให้มันอยู่ตรงข้ามกับแอร์เนี่ย2 คืนถ้าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ที่บอกว่ากลางคืนนอนจามฟึดฟัดเขาทิ้งไว้แค่2 คืน100%ยังไงเขาก็ซื้อเองเหตุผลเพราะ2 คืนเนี่ยให้เขาเปิด24 ชั่วโมงได้เลยเวลาเขานอนตื่นมาเนี่ยเขาจะนอนหลับลึกเพราะคนที่มีปัญหาภูมิแพ้ประมาณดึกๆจะตื่นขึ้นมาจามจมูกไหลยิ่งตอนเช้าจะชัดมากๆแต่ถ้ามีตัวนี้ปุ๊บเขาจะนอนหลับเหตุผลทำไมคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วเพลียเขาตาดำเพราะการนอนของเขาหลับจริงแต่มันหลับไม่ลึกถูกไหมครับพอหลับไม่ลึกปุ๊บเนี่ยคือกระบวนการพักผ่อนมันเลยไม่เพียงพอเขาถึงรู้สึกว่าตื่นแล้วทำไมเพลียแต่คนเราถ้าหลับลึกปุ๊บเนี่ยชัดเจนตื่นมาแล้วการมันสดชื่นมันเฟรชนะครับและให้เขาแต่ถ้าเป็นคนปกติที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรจุดสังเกตง่ายๆครับให้เขาเปิดไว้ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละให้เปิดเครื่องกรองอากาศครึ่งชั่วโมงนะครับหรือไม่ก็เนี่ย2 คืนเนี่ยบอกเขาเลยคุณเปิดไปเลยตอนเช้าให้ทำยังไงเดินออกมาตื่นขึ้นมาปุ๊บบอกเขาเลยตั้งสติหน่อยหายใจลึกๆอันนี้ทำเองเลยนะครับเพราะมีเครื่องแล้วหายใจสูดอากาศภายในห้องนอนลึกๆแล้วเดินออกมาหน้าห้องปิดประตูอากาศหน้าห้องไม่มีเครื่องกรองครับเป็นอากาศบ้านปกติสูดหายใจลึกๆหน้าห้องนอนตัวเองเลยแล้วก็กลับเข้าห้องสูดหายใจลึกๆอีกรอบนึงนั่นแหละครับจะเป็นชัดเจนเราจะจับสัมผัสได้เลยว่าอากาศหนักกับอากาศที่มันสดชื่นเบาไปว่าอะไรเหมือนเวลาเทสเครื่องกรองน้ำกินแล้วมันรู้สึกนี่แหละครับคนไม่เป็นภูมิแพ้แบบนั้นแต่ถ้าเป็นภูมิแพ้ปุ๊บเขาหลับเองนะครับ2 คืนรีบไปยกกลับบ้านเลยครับไม่ให้ใช้ต่อครับเพราะจะทนไม่ไหวนะครับเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ถ้าถามมันแพงมันมีระบบแบ่งจ่ายเบาๆครับเดือนละ1,000 กว่าบาทตรงนี้ใช่ไหมทุกอย่างมันมีระบบแบ่งชำระจ่ายเบาๆแล้วจะเขาและที่สำคัญถ้ามันดีเขามีเพื่อนที่เป็นภูมิแพ้เขาใช้ฟรีได้บอกเขาเลยเขาสามารถใช้ฟรีจบแล้ว คุณชายข้างบ้านต้องมีใช้ทุกห้องนอนหรือเปล่าคะเป็นไปได้ อันนี้ง่ายเลยครับตอบง่ายแล้วมีแอร์ทุกห้องไหมครับทำไมแอร์มีได้ทุกห้องล่ะครับตอบแค่นี้กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอบง่ายๆเลยทีวีดีกว่าแอร์ก็มันจำเป็นนี่เมืองไทยมันร้อนเอาเรื่องนี้ดีกว่าเนี่ย ทุกห้องเหมือนกัน นั่นแหละสิให้ประโยชน์เลยนะดูได้ไงดูแล้วมันภาพมันคมชัดขึ้น คมชัดขึ้นใช่เครื่องเท่าไหร่รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี้ยแล้วห้องบางห้องถ้าเป็นคนแต่งงานห้องนึงนอนต้อง2 คนบางคนมีลูกด้วยต้องกี่ปอดเนี่ยเพราะฉะนั้นส่วนตัวนะขนาดอยู่คนเดียวให้บอกห้องนอนห้องหนึ่งกับห้องนั้นห้องที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันก็คืออย่างเงี้ยเรียกห้องข้างล่างห้องนั้นเป็น2 ตัวต่อบ้านบ้านใหญ่ก็ต้อง มันก็ ETM มีได้ทุกห้องอ่ะและอันนี้จะมีทุกห้องมันจะแตกตรงไหนยกเว้นว่าโอเคเราเสี่ยงชีวิตเราได้ก็ไม่เป็นไรไงก็บอกนะส่วนตัวบอกแล้วแต่ส่วนตัวแนะนำว่าอย่างน้อยบ้าน1-2 เครื่องห้องนั่งเล่นที่คุณใช้ชีวิตประจำกับห้องนอนห้ามให้ใครแตะเลยแล้วห้องนอนนี่เปิดเลย24 ชั่วโมงเต็มตัวประหยัดยังไงก็ประหยัดไฟนะครับนี่เลย Energy Star การันตีอยู่แล้วนั่นแหละนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกแล้วเนี่ย39472ถ้ารู้ต้นทุนในตัวแผ่นกรองให้ป้าก็จบแล้วแพงไหมเมตรหนึ่งเกือบ30,000ใช่ไหมแล้วนี่บรรจุอยู่เนี่ย8 เมตรเท่าไหร่แต่เมตรขายอยู่3,900เครื่องใหม่39472 ปีแรกแต่หลังนั้นไส้กรองเปลี่ยน3 ปีครั้งแผ่นกรองให้ป้า3 ปีครั้ง